คือมันมีช่วงที่ยากตลอดครับไม่ว่าจะเป็นในชีวิตแต่ละวันคือพีคอ่านหนังสือมาเนาะแล้วพีคได้เจอคำหนึ่งมันดีมากเลยว่าในแต่ละวันน่ะเราต้องเจอปัญหาเล็กน้อยมากเท่าไหร่เราต้องมีปัญหาแต่ว่าอยู่ที่ว่าพอเราโตขึ้นมาเราจะจัดการปัญหาอย่างปัญหานั้นยังไงเราไม่โฟกัสที่ปัญหาแต่เราโฟกัสวิธีการแก้ปัญหามากกว่านั่นแหละครับก็เลยรู้สึกว่าถึงมันจะมีช่วงที่ยากบ้างแต่ว่าถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบคนเราไม่สามารถทำได้สวัสดีครับ Hello everyone สวัสดีครับกองทัพพีคนะครับผมจากละครเรื่องดูดอับสรครับช่วงนี้ก็พอสมควรครับหนักมากพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองหรอกก็พี่ๆน้องๆทุกคนในเรื่องดูดอับสรด้วยเหมือนกันครับเวลาพักส่วนตัวไหมก็ถามว่ามีไหมมันไม่ค่อยมีขนาดนั้นนะครับแต่ก็หาเวลาช่วงที่มัน enjoy ได้อย่างเช่นช่วงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าช่วงที่กำลังจะกลับบ้านก็อ่านนู่นนี่นั่นดูวิวฟังเพลงไปก็อันนั้นถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนแล้วล่ะคือพี่อยู่ใช้ชีวิตอย่างนี้มาตั้งแต่พี่ถ่ายละครเนาะก็เอาจริงๆตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษแล้วก็กลับมาจากเกาหลีก็คือตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้หยุดเลยมันก็เหมือนถามว่ายากไหมก็เคยอธิบายตารางของตัวเองชีวิตตัวเองไปแล้วให้กับแบบเพื่อนๆฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนก็บอกทำใช้ชีวิตได้ยังไงแบบนั้นแบบถ้าไม่มีชีวิตของตัวเองเลยนะแล้วเขาก็บอกว่านี่คือชีวิตอยู่ในแต่ละวันเหรออะไรแบบนี้ที่ตื่นเช้ามาตี 5ไปนู่นนี่นั่นแล้วกว่าจะเสร็จ4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เซอร์ไพรส์มากถามว่าเคยคิดไหมอืมก็เคยมานั่งคิดครับคือไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่คิดว่าถ้าเราไม่ได้มาทำงานตรงเนี้ยสเกจ u ในแต่ละวันของเราจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละครับผมเคยถามครับเคยถามแล้วก็ได้คำตอบมาตลอดว่ามันเป็นสิ่งที่พิกรักกันเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่พิกพยายามแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเป็นความฝันของพิกอะมันถามว่าเหนื่อยไหมทุกอาชีพมันเหนื่อยหมดแหละแต่มันก็ตอบโจทย์สำหรับตัวพิกเองเหมือนกันครับผมพิกรู้ว่าพิกชอบอะไรมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะแล้วมันในการใช้ชีวิตในแต่ละวันพิกมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนมันไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกบังคับที่จะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับมาทำงานเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พิกชอบจริงๆก็ไม่ได้มีงานอะไรไม่ได้มีชีวิตวัยรุ่นอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ารู้สึกขาดไหมพี่เป็น introvert ครับพี่ไม่ได้ต้องการที่แบบว่าจะไปไหนอะไรขนาดนั้นครับผมคือได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่ใน space หรือว่าได้ทำงานที่เรารักพี่ว่าพี่แฮปปี้แล้วครับคือคนที่ทำงานรอบๆพี่จะรู้ว่าถ้ามันเป็นมุมที่พี่อยู่ introvert คนเดียวจริงๆพี่ก็จะล็อกตัวอยู่ในห้องคนเดียวเลยครับเพราะว่าอย่างเช่นเวลาที่ทำเพลงไม่มีใครสามารถยุ่งกับพี่ได้เวลาที่พี่ทำเพลงครับคือไม่มีใครอยู่ในสตูดิโอได้เลยครับต้องบางทีก่อนจะทำงานก็ต้องไปเข้าน้ำก่อนไปนั่งตั้งสติก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องไปนั่งจูนขึ้นความถี่ต่างๆในการทำงานอย่างเช่นมาเจอทุกคนวันนี้พี่ก็ต้องนั่งทำใจก่อนว่าโอเควันนี้เราเจอคนเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับความสุขนะตอนนี้ใช่ไหมฮะการได้สร้างสรรค์ผลงานให้ผู้คนได้ดูอย่างเงี้ยครับคือฟีดแบ็กที่ได้กลับมาจากดูดอักษรณตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่ถ่ายไป5 ตอนเนาะละครออนไป5 ตอนมันรู้สึกสิ่งที่เราได้รับกลับมามันแฮปปี้มากคือครอบครัวอย่างแรกเลยครอบครัวแบบเป็นความสุขของพี่จริงๆคุณย่าพีกอะไรอย่างเงี้ยครับคุณยายพีกที่เขาดูละครแล้วเขาบอกดีใจที่ได้เจอหลานทุกอาทิตย์เลยก็สำหรับพี่แฮปปี้แหละมีความสุขแหละการได้ทำเพลงได้อยู่ในห้องทำเพลงแล้วก็การที่ปล่อยเพลงออกมาให้คนได้ดูได้รับฟังเนี่ยพี่แฮปปี้แล้วมีความสุขแหละการได้เจอแฟนๆที่เขารอคอยเรามานานเนาะก็แฮปปี้แล้วแล้วตอนนี้มีน้องหมาอีกหนึ่งคนก็แฮปปี้แล้วครับผมคือการที่พี่เห็นได้เห็นคนอื่นมีความสุขพี่ก็มีความสุขเหมือนกันณตอนนี้ในชีวิตของพี่ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาทำงานตรงนี้ครับมันก็ตอบโจทย์แหละแล้วก็พี่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าพี่ก็เป็นอย่างนี้ของพี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผมพี่โตมากับคุณพ่อที่อยู่ในทีวีเนาะพี่ไม่เคยอยากจะเป็นนักแสดงเลยเพราะว่าพี่เห็นคุณพ่อเหนื่อยแล้วพี่อยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กความคิดในการเป็นนักแสดงถามว่ามีไหมคือมีแต่ว่ารู้สึกว่าทางของเพลงมันเป็นทางของพีคมากกว่า
แล้วพอโตมาเนี่ยแหละครับก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงได้มาเป็นแบบนักแสดงนำในละครแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เข้าใจคุณพ่อมากขึ้นครับสมัยก่อนรู้ว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนที่เขาต้องออกจากบ้านไปหาเราออกจากบ้านไปทำงานอืมอาทิตย์ละ6 วันอย่างเงี้ยครับตอนนั้นที่เขาถ่ายรายการหนักๆเลยเนาะ6 วันแล้วไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนก็ไม่ได้มีโซเชียลมีเดียอะไรขนาดนั้นก็จะได้แค่โทรศัพท์เนาะก็เข้าใจว่าเขาคงต้องใช้ความอดทนสูงมากคือคิดถึงครอบครัวแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าครอบครัวได้แต่โทรได้ยินเสียงอะไรเงี้ยโตมาขึ้นมาก็เข้าใจมากขึ้นเพราะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ก็ไม่ได้เจอครอบครัวเหมือนกันในการทำงานนะครับถามว่าเหงาไหมด้วยความเป็นลูกคนเดียวมันเหงาอยู่แล้วแหละแต่ก็มันไม่ได้เหงาถึงขั้นคนอาจจะเข้าใจว่าแบบการเป็นลูกคนเดียวมันเหงามากก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นบางทีพี่ก็เล่นคนเดียวได้มีการแบบมีการ์ตูนมาไรเดอร์สมัยก่อนก็สามารถเล่นเอามาเล่นเป็นตัวตุ๊กตุนเล่นคนเดียวได้อะไรแบบนั้นครับเขาไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวพีคหมายถึงแบบเขาไม่ได้กดดันในสิ่งที่พีคอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือลูกอยากทำอะไรตั้งแต่เด็กเลยเขาก็ซัพพอร์ตเต็มที่อย่างเช่นพีคจะไปเรียนอังกฤษพีคเป็นคนตัดสินใจไปเองเขาก็เป็นคนบอกว่าเขาจะซัพพอร์ตเต็มที่เหมือนกันไม่ได้คาดหวังว่าเขาอยากให้เราเป็นแบบนี้นะให้เราเป็นแบบนี้ให้เราเข้าวงการบันเทิงแต่เอาสิ่งที่ลูกรักเป็นหลักมากกว่าพีคว่าคนเราไม่มีคำว่าเพอร์เฟกต์หรอกแต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่พีคเป็นนะตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณครอบครัวด้วยครอบครัวเป็นสิ่งที่พีคสบายใจมากๆแล้วก็มีอะไรก็พูดได้ทุกเรื่องแล้วทุกคนก็คอยซัพพอร์ตพีคเสมอมันก็ถึงเวลาแล้วที่พีคก็จะต้องตอบแทนครอบครัวคนที่ดูแลพีคมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยคือทุกการตัดสินใจมันมีทั้งพลาดและไม่พลาดแหละแต่อยู่ที่ว่าไม่เคยคิดเสียใจเลยกับสิ่งที่ตัดสินใจไปในทุกๆการตัดสินใจในชีวิตอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ตัดสินใจตอนนั้นมันก็จะไม่ใช่พีคในตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจมันเป็นผลทำให้พีคเป็นวันนี้เป็นพีคในวันนี้หมดเลยก็เวลามันไม่ได้รอใครครับก็ต้องเดินไปเรื่อยๆให้เวลาตัวเองได้คือเสียใจได้ท้อได้แต่ว่าอย่างเดียวคืออย่าถอยเอาภาพง่ายๆเลยเนาะถ้าคนล้มลงไปอาจจะหน้าทิ่มลงไปก็ได้นอนอยู่ตรงพื้นอาจจะมีความรู้สึกที่มันเหนื่อยมากเลยไม่อยากลุกแล้วแต่ทำยังไงสิ่งที่คุณต้องทำไม่ได้คือใจตัวเองเลยแค่นั้นเลยถ้าใจมันได้พุชตัวเองขึ้นมาแค่นั้นแหละก็มีมุมที่แข็งแกร่งแล้วก็มีมุมที่ไม่แข็งแกร่งบ้างครับพีคไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ก็อยากจะบอกคนดูทุกคนเหมือนกันว่าคือทุกคนไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งคือในชีวิตเนี่ยมันอ่อนแอบ้างก็ได้ไม่เป็นไรแต่แข็งแกร่งบ้างก็ดีอ่อนแอบ้างก็ไม่เป็นไรก็ให้อภัยตัวเองเยอะๆแค่นั้นแหละครับผมบางสิ่งบางอย่างพี่อาจจะแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ทุกคนก็คอยช่วยกันในสิ่งที่พี่ไม่ต้องเอาพลังงานไปแก้ไขตรงนั้นแต่ว่ามุ่งหน้าไปแก้ไขในสิ่งที่มีปัญหาข้างหน้ามากกว่าปล่อยวางครับบางทีก็พี่รู้สึกว่าในสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ครับเขาอาจจะสอนให้เราปล่อยวางก็ได้อันนี้คือสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้ในขณะที่โตมาเนาะบางสิ่งบางอย่างพี่อาจจะย้อนกลับไปแล้วแบบทำไมไม่ได้แบบนี้ทำไมไม่ได้แบบนี้แต่ถามว่าคิดแบบนั้นแล้วมันได้อะไรไม่ได้อะไรเลยก็ปล่อยวางแล้วทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเช่นผลงานต่อไปเพลงที่พี่จะทำอย่างเงี้ยโฟกัสตรงนี้เลยแทนที่จะไปโฟกัสในอดีตครับผมทุกคนอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าทุกการเดินทางมันมีน้ำตาให้เสียอยู่แล้วแหละเนาะแต่อยู่ที่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วน้ำตาเหล่านั้นมันจะเป็นแรงได้มากขนาดไหนมันไม่ใช่น้ำตาที่มันออกมาแล้วมันเป็นลบอย่างเดียวมันอาจจะเป็นน้ำตาที่คือความดีใจก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับมันเราก็สร้างพลังบวกให้ตัวเองให้มากที่สุดแค่นั้นแหละครับผมพี่รู้สึกว่าในแต่ละคนมีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่าใครตอนที่เขาประสบความสำเร็จณตอนนี้ณปัจจุบันตอนเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาบ้างก็ใครที่ประสบความสำเร็จก็ยินดีกับเขาปรบมือให้กับเขาสำหรับตอนนี้พี่คิดว่าพี่เลยฝันมาเยอะมากแล้วครับตอนเด็กพี่ฝันแค่อยากเป็นนักร้องเลยไม่ได้ฝันอยากจะเป็นนักแสดงไม่ได้ฝันอยากจะเป็นแบบไอดอลที่คนสามารถแบบคนที่แบบฟังผลงานเพลงพี่มากอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนนี้มันเลยฝันพี่มากพอแล้วถามว่าประสบความสำเร็จไหมพี่พูดเสมอว่าคำว่าประสบความสำเร็จในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะเราไม่มีสเกลในการวัดความประสบความสำเร็จของแต่ละคนเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวพี่เองแล้วพี่พอใจแล้วครับอยู่ที่ว่าในอนาคตจังหวะแล้วก็ดวงด้วยแหละแล้วก็คนจะเอ็นดูพี่มากขนาดไหน
มันจะนำพาพีคไปสูงขนาดไหนแค่นั้นเอง3 ปีที่ผ่านมาพี่ถ่ายละครไป4 เรื่องนะครับ7 วันติดเกือบตลอดเลยและทีมงานทุกคนก็เหนื่อยกันมากที่อยู่ข้างๆพีคครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้ทำในอีกรูปแบบหนึ่งคือเพลงที่ทีมงานทุกคนอาจจะเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมไหมอาจจะเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมที่ไม่ต้องออกไปเนาะสมมติบางทีละครถ่ายที่ทะเลถ่ายป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาอยู่ในที่ที่ทุกคนสบายแล้วสบายมากขึ้นอยู่ในสตูดิโอที่มันสามารถควบคุมบรรยากาศได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับพีคก็อยากจะตอนนี้มุ่งหน้าทำเพลงอย่างเดียวเลยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงกันเนาะคือเพลงนี้ออกมาก็อยากจะให้พีคอยากจะปล่อยเพลงนี้ออกมาจะได้ในอนาคตอาจจะได้ย้อนกลับมาว่าพีคได้ทำเต็มที่แล้วสำหรับเพลงนี้ซึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงเมื่อ5 ปีที่แล้วพีคยังมีอีกหลายเพลงไม่รู้กี่หลายเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ก็อยากปล่อยในสิ่งที่มันเป็นเมื่อ5 ปีที่แล้วก่อนให้ทุกคนได้ดูกันก่อนพีคจะปล่อยตั้งแต่ปีแรกแล้วครับแต่ว่ามันมีด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะโควิดด้วยตอนนั้นพีคทำเสร็จปี 2019 พอปี 2019 ปุ๊บทำเสร็จแล้วกำลังจะปล่อยมันมีโควิดเข้ามาไม่สามารถปล่อยได้พออีกปีหนึ่ง2020จะไปกำลังจะปล่อยมีปัญหาทำให้ปล่อยไม่ได้พีคต้องบินไปที่จีนไปถ่ายไปเตรียมตัวเทรนเนาะพอกลับมาปุ๊บกำลังจะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเซตอะไรเรียบร้อยแล้วมีปัญหาสักพักอีกปีหนึ่งกำลังจะปล่อยคิดว่าจะปล่อยแล้วมีปัญหาพอมาอีกปีหนึ่งปีสุดท้ายกำลังจะปล่อยติดละครอีก2 เรื่องถ่ายไม่มีเวลาโปรโมทเพลงครับก็เลยถ้าไม่ปล่อยปีนี้ก็ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนแล้วถ้าไม่ปล่อยตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ปล่อยเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพีคเหมือนกันก็คือพาร์ทของไอดอลก็จะเป็นพาร์ทนี่แหละถามว่าทีป๊อปมีโอกาสไหมในอนาคตรอดูกันแล้วกันครับคือณปัจจุบันพีคคิดว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกเราสามารถทำอะไรได้หมดแหละทำคู่ไปเราอยู่ที่แบ่งเวลาเลยแค่นั้นแหละแต่ถามว่ามันจะประสบความสำเร็จฝั่งไหนอันนี้คือตอบไม่ได้จริงๆก็อยู่ที่แบบว่าคนดูทุกคนจะเอ็นดูหรือเปล่าคนฟังทุกคนจะเอ็นดูหรือเปล่าแค่นั้นเลยสำหรับของพีคตอนนี้ใช่ไหมฮะคือก็สบายใจนะครับคือสำหรับพีคถ้าจะมีคนหนึ่งจริงๆก็เป็นคนที่พีคอยู่ด้วยแล้วสบายใจเนาะคือนั่นแหละคือสิ่งเบสิกสำหรับแบบพื้นฐานแบบความสัมพันธ์เลยก็อยากสบายใจที่สุดแล้วก็ซัพพอร์ตกันมากกว่าก็ตอนนี้ก็ทำงานก่อนครับเหมือนเดิมก็เอาที่คือสิ่งที่เราทำมามันเป็นผลงานที่คนรอคอยเนาะก็ณตอนนี้มันสบายใจแบบไหนพี่ก็สบายใจแบบนี้แหละก็ได้เจอทุกคนก็มีได้เจอเพื่อนร่วมงานหลายคนบ้างแล้วก็ได้เจอในการทำงานที่มันแบบว่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนนี้พี่ก็แฮปปี้แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสเรื่องความรักอะไรถ้ามันมีอะไรใครที่สบายใจหรือว่าอะไรยังไงพี่ก็เต็มที่อยู่แล้วสเปคของพีคใช่ไหมคือไม่มีสเปคครับเอาจริงๆไม่มีสเปคก็เหมือนที่เคยพูดตลอดแหละว่าแบบไม่ได้มีสเปคแต่ว่าเป็นคนที่พี่อยู่ด้วยแล้วสบายใจจริงๆแล้วก็เอาจริงๆเป็นคนที่แบบรักครอบครัวอะไรเงี้ยรักครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่พีคอยู่ด้วยแล้วสบายใจอันนี้พีคย้ำเสมอเลยครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนคุณแม่อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมว่าเป็นคนที่มีความคล้ายคุณแม่ของพีคคือเป็นคนที่ยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนตลกตอนนั้นเมื่อ5 ปีที่แล้วพีคได้ข่าวมาว่าเขาจะทำเรื่องนี้ดวงใจเทวพรหมเนาะพีคก็เลยลองอ่านดูครับลองอ่านตอนที่ไปอยู่ที่อังกฤษลองอ่านหมดเลยทุกตอนเลยตอนนั้นดวงใจเทวพรหมเหมือนเขาประกาศเนาะแล้วเขาบอกว่าจะสร้างแล้วก็มีหนังสือนวนิมีนิยายมาพี่ก็ไปซื้ออ่านเป็นบ็อกเซตเลยแล้วก็ไปอ่านที่อังกฤษตอนนั้นก็เรียนอยู่ก็มีเวลาว่างก็อ่านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้เหมือนกันตอนนั้นพีคเพิ่งที่อ่านพีคเพิ่งประมาณแบบ15เองมั้ง14-15เองครับประมาณนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเล่นเรื่องไหนได้เลยเพราะว่าพีคเด็กมากตอนนั้นแล้วทุกอย่างก็เงียบไปเลยเพราะว่าโควิดเนาะตอนนั้นแล้วก็ทางเรื่องดวงใจเทวพรหมก็เงียบหายไปเลยพี่ก็เลยคิดแล้วว่าพี่คงไม่มีโอกาสได้เล่นหรอกก็เลยตัดสินใจบอกทางทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนว่าพี่จะไปจีนนะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้ววันดีคืนดีอยู่ดีๆก็มีทางช่องก็ติดต่อมาอีกครั้งให้มาแคสตัวละครหนึ่งที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะนะคือศิระจุฑาเทพคื
คือพี่ชายคนโตของแบบ5สิงห์รุ่น2อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองมาแคสดูแล้วก็ก็คิดเหมือนเดิมว่าแบบก็ลองไปแคสแล้วเราทำเต็มที่แล้วเนาะสักพักเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับพีคสุดแล้วเพราะฉะนั้นพีคจะมารับบทนี้นะพีคก็ฮะคือแบบคือไปแคสโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแล้วก็กลับมาที่พีคลงเรื่องดูดอักษรอาศิระเป็นคนที่เสียสละครับเป็นพี่ชายคนโตที่เสียสละแล้วพีครู้สึกว่าการเสียสละมันคือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแต่ก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าไม่ต้องเสียสละทุกเรื่องก็ได้เรื่องความรักอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเสียสละแต่เรื่องที่ควรจะเสียสละคือโอเคอาจจะมีอย่างเช่นแบบความสุขเพื่อความสุขของครอบครัวปกป้องครอบครัวอะไรเงี้ยพีคได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากพอสมควรแล้วก็ได้รู้ว่าความรักที่มั่นคงจากอาศิระเป็นยังไงบ้างด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็รีเลทเยอะครับพอสมควรเลยแต่ถามว่ามีมุมที่มันต่างไหมมีด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายคนโตเนาะที่เป็นลูกชายคนเดียวซึ่งแบบไม่ได้มีความเหมือนเลยแล้วก็เขาอายุประมาณแบบ30แล้วอะฮะเราพีคอายุแบบ20ต้นๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนกันเลยรีเลททางด้านไหนรีเลททางด้านรีเลททางด้านที่เขาสู้แล้วกันเขาเป็นคนที่สู้เพื่อความรักมากแล้วก็มีความอดทนในเรื่องความรักมากเหมือนกันเวิร์กช็อปเยอะมากครับก็เวิร์กช็อปกับมิ้นท์เยอะด้วยเวิร์กช็อปกับเพื่อนสนิทเยอะด้วยแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอน้องๆก่อนน้องๆในเรื่องก่อนที่จะแบบก่อนที่จะถ่ายละครจริงๆอะไรเงี้ยครับจนมาอยู่วันหนึ่งที่เราไปเดบิวต์ไนท์กันที่ไอคอนสยามบนเรือครับแล้วก็เป็นโมเมนต์นั้นแหละที่แบบหันไปบอกกับทุกคนว่าต่อจากนี้ไปเรามีกันอยู่แค่5คนนะขอให้ต่อจากนี้เราไปมีอะไรคุยกันแล้วเราเป็นพี่น้องกันจริงๆก็นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ก็รู้สึกแบบนั้นไม่ว่าคือแบบเจอใครหรือว่าในกองที่เป็นอยู่กันอย่างเงี้ยฮะก็จะรู้สึกว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆตอนแรกเห็นข่าวแวบๆใน TikTok ครับที่เขาแบบว่าจับคู่นักแสดงอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้เลยว่านางเอกเป็นใครเขาก็จับชื่อเขาจับคู่คนอื่นก่อนสักพักพอมาดูตัวเองมิ้นท์เหรอแล้วแบบทำไมพี่จ๋าไม่เห็นบอกอะไรเลยสักพักสุดท้ายแล้วแบบตัดแวบแรกที่เห็นนะคนนี้ดูดอักษรจริงๆครับแล้วก็พอมีวันหนึงไปตัดผมกับพี่จ๋าก่อนที่จะขึ้นไปไอคอนสยามเนาะพี่จ๋าก็บอกว่าพีคได้เจอน้องมิ้นท์ยังลูกที่จะเป็นนางเอกพี่บอกสรุปมิ้นท์เหรอครับแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าพอมาดูแล้วคนนี้แหละเหมาะที่จะเป็นดูดอักษรสุดแล้วสนุกครับสนุกมากเลยแล้วก็เราเวิร์กช็อปด้วยกันเยอะมากแล้วมันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พยายามแล้วก็คุยกันแล้วแหละว่าขอให้เป็นอาศิระแล้วก็ดูดอักษรให้เอาให้เขามีชีวิตแล้วก็เอาให้ตัวละครเนี่ยออกมาเป็นตัวละครได้ดีที่สุดตอนแรกเขาเป็นคนนิ่งๆครับเป็นคนแบบเรียบร้อยเงียบๆยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมาเจอตัวจริงมีความโก๊ะสูงมากแล้วก็ชวนพีคเล่นในสิ่งที่บางทีพีคก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นกับพีคอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจอย่างเช่นเอาสาหร่ายติดฟันแล้วก็ถ่ายลงสตอรี่อะไรแบบนี้ก็สนุกดีครับก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูพวกเราด้วยแหละครับขอบคุณมากเลยอันนั้นก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับเอาที่ทุกคนแบบสบายใจทุกคนแบบแฮปปี้ก็ถือว่าเขาซัพพอร์ตพวกเราทั้งคู่เนาะก็ดีใจครับดีใจก็ถ้าจะเชียร์ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนผลงานไม่ว่าจะเป็นของมิ้นเองแล้วก็ของพีเองด้วยเหมือนกันก็ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดแหละไม่ต้องเกรงหรือว่าอะไรก็เอาให้มันสบายใจมากกว่าครับผมคือเราทำงานด้วยกันนานด้วยแหละแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบเราก็สบายใจแบบนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสบายใจเราที่เราเป็นแบบนี้แฟนคลับเขาอาจจะเห็นตรงนั้นที่แบบแบบดูแล้วแบบมีความสุขเนาะทางเราเอง2คนก็แฮปปี้เหมือนกันที่แบบพวกเขามีความสุขสิ่งที่คนดูจะได้รับจากดุจอักษรคือจะได้รับข้อคิดอะไรเยอะมากครับแล้วก็จะได้ทั้งเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ขำแบบขำแล้วก็มีน้ำตาในเวลาเดียวกันเลยมีขำดุจอักษรถือว่ามีขำบ้างครับก็มีขำบ้างก็ทุกคนจะได้รับแบบเป็นละครฟีลกู๊ดด้วยเนาะคือสามารถรับชมได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆแล้วก็ทุกคนจะได้ฟังเพลงที่เป็นเปรียบเสมือนลูกของพีคที่พีคแต่งมาตั้งแต่โน้ตแรกจนถึงโน้ตสุดท้ายให้ทุกคนได้รับฟังกันแหละก็ทุกคนก็จะได้รับฟังเพลงเพราะๆที่พีคถือว่าเป็นเพลงที่พีคภูมิใจมากเพลงหนึ่งครับ
ครับยังไงพีคก็ฝากเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดูดอับสรด้วยนะครับทุกคนก็สามารถรับชมสดได้นะครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 20:20 ทางช่อง 3 กด 33 นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix แล้วก็3 plus นะครับผมส่วนผลงานเพลงของพีคก็จะมีเพลง VIP ครับผมที่ปล่อยไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีอินโทรเหมือนกันซึ่งเป็นซีเควนซ์เดียวกันก็คืออินโทรบวก VIP นะครับผมสามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel นะครับกองทัพพีคครับแล้วก็ผลงานละครนอกจากดูดอับสรพี่ก็จะมีเรื่องแม่เลี้ยงนะครับแล้วก็เรื่องแสนรักแล้วก็สุดท้ายก็เรื่องก็รักมันปักใจครับอีก3เรื่องยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ